สวัสดีครับอร่อยเลิศกับคุณรีในวันนี้พามาที่ร้านราชาบุฟเฟ่ทะเลเผาอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับที่นี่เป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดระดับพรีเมียมแห่งย่านถนนพระยาสัจจาที่ได้ยกทะเลเมืองชนมาไว้บนบกให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันอย่างเต็มที่เรียกว่าอิ่มอร่อยแบบราชาแต่ไม่จำกัดเวลาครับโดดเด่นด้วยซีฟู้ดสดๆเป็นๆส่งตรงจากแพทุกวันอย่างกุ้งกล้ามกรามปูม้าปูทะเลเป็นๆว่ายน้ำในบ่อซึ่งลูกค้าสามารถตักเองได้เลยครับที่สำคัญมีกั้งกระดานและหอยแครงจัมโบ้หารับประทานยากไว้บริการด้วยและน้ำจิ้ม2 สไตล์ขอบอกว่ารสเด็ดสุดๆนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูให้เลือกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอีกกว่า10 รายการต่อวันจะอร่อยเลิศขนาดไหนแฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณเรศและใบพันธุ์ไปชลบุรีกันเลยครับวันนี้เรียนอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ คุณศิระประภาสุโขทัยคุณหญิงค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณหญิงคะวันนี้ราชาบุฟเฟ่ทะเลเผาอะไรคะที่จะบอกกับแฟนๆต้องมาชิมคะนี่เลยค่ะข้างหน้าที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้เลยค่ะคุณลีดไม่ว่าจะเป็นกุ้งกล้ามกรามนะคะ ที่เราคัดไซส์พิเศษนะคะ ไม่ว่าปูม้าปูทะเลแล้วก็ยังมีหอยนานาชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยหวานหอยเชลล์แล้วยังมีขาหมึกกระดองหมึกกล้วยนะคะ ยังมีในบ่ออีกมีอะไรคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งกล้ามกรามปูม้านะคะ ที่มาแบบตัวเป็นๆค่ะลูกค้าสามารถช้อนนะคะในบ่อแล้วก็น็อกน้ำเย็นด้วยตัวเองเลยค่ะน้ำจิ้มเป็นยังไงค่ะเรามีด้วยกัน2 รสนะคะคือสีเขียวนะคะแซ่บเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจากมะนาวสดๆพริกขี้หนูสวนส่วนอีกอันนึงนะคะเราจะตัดหวานจะเป็นน้ำจิ้มสีแดงค่ะยังมีเมนูที่คุณไม่ต้องทำมีอีกเท่าไหร่คะหญิงจ๋า10 กว่าเมนูเลยค่ะเราจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทุกวันนะคะบาร์บีคิวมีไส้อั่วย่างนะคะยังมีขนมหวานนะคะราคาเท่าไหร่399 บาทซึ่งรวมอาหารน้ำดื่มทุกชนิดนะคะยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะไม่จำกัดเวลาที่จอดรถเรามีรองรับกว่า100 คันรีขอการันตีความอร่อยที่ไม่ธรรมดาให้เป็นอร่อยเลิศค่ะชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเชิญมาได้ที่ราชาบุฟเฟ่ทะเลเผาอ่างศิลาเดินทางจาก3 แยกอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีเจอ3 แยกไฟแดงมีโลตัสทางขวามือเลี้ยวขวาเข้าถนนพระยาสัจจาตรงไป500 เมตรร้านอยู่ทางขวามือครับอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดได้มาตรฐานของคุณรีดและพิพันธ์แบบนี้ก็ได้รับการการันตีจากคุณรีดไปเลยครับเคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูของเราเช้าวันนี้นะคะกุ้งซอสมะขามกับร้านราชาบุฟเฟ่ทะเลเผาชลบุรีค่ะเลือกและคัดขนาด16 ตัวโลนำกุ้งนั้นไปคลุกกับแป้งทอดกรอบแล้วนำไปทอดจนกระทั่งเปลือกเหลืองกรอบแล้วพักไว้ตอนนี้มาตัวซอสค่ะเคี่ยวน้ำมะขามเปียกให้เข้มข้นจากนั้นเติมน้ำตาลปี๊บเกลือเคี่ยวทุกอย่างนี้ให้เข้ากันจนกระทั่งมีความเหนียวหนึบจัดจานนำซอสมะขามมาราดบนกุ้งที่เราไปทอดไว้เมื่อสักครู่นี้หอมเจียวหอมเพียงแค่นี้ท่านจะได้กุ้งซอสมะขามที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะอร่อยเลิศค่ะลี่เมชือ